วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้แม่แต่จะมาแชร์วิธีการถักสายกระเป๋าด้วยวิธีง่ายๆเป็นสายกระเป๋าลายเกลียวแบบนี้นะคะเราจะถักสายกระเป๋าลายเกลียวต่อกับตัวห่วงพลาสติกหน้าตาของตัวลายจะออกมาแบบนี้นะคะเป็นการถักต่อจากห่วงพลาสติกขึ้นไปเลยนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้จะใช้เป็นห่วงพลาสติกนะคะก็วัดออกมาเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ1 นิ้วนะคะหรือประมาณ 2.5 เซนนะคะวันนี้จะถักสายโดยใช้เชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลแล้วก็จะใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4ในการถักนะคะนอกนั้นอุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะเริ่มต้นให้เราจับไหมนะคะจากนั้นก็นำห่วงมาวางทาบแล้วก็ให้เราเกี่ยวไหมขึ้นมาจับไหมให้มีลักษณะแบบนี้นะคะวางทาบแบบนี้เกี่ยวไหมโดยการแทงเข็มลอดไปใต้ห่วงแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะถักล็อกไว้1 ครั้งนะคะปลายนิ้วตรงนี้ก็ยังคงดึงปลายไหมไว้นะคะจากนั้นให้ถักควักธรรมดาวนไปรอบห่วงให้เต็มพื้นที่เลยโดยการเก็บปลายไหมตัวนี้รวบไปด้วยนะคะเกี่ยวเข็มขึ้นมาเกี่ยวเอาไหมดึงไปถักควักธรรมดานะคะคลิปนี้แม่แต่อัดเสียงสดเลยนะคะก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยปกติคลิปช่องแม่แต่ส่วนมากจะถ่ายเฉพาะภาพก่อนแล้วก็ไปอัดเสียงใส่ภายหลังนะคะเพราะว่าแถวบ้านแม่แต่จะมีเสียงดังรบกวนมากนะคะก็อาจจะมีเสียงแปลกๆเข้ามาบ้างแต่วันนี้เป็นคลิปสั้นๆก็เลยตัดสินใจอัดเสียงสดไปเลยนะคะเราก็ถักควักธรรมดาวนไปรอบๆห่วงให้เต็มพื้นที่ห่วงเลยนะคะตรงนี้แม่แต่จะไม่นับจำนวนหลักเผื่อใครไปประยุกต์ใช้กับขนาดห่วงที่แตกต่างกันเดี๋ยวถ้านับก็จะไม่เท่ากันนะคะรวมถึงจำนวนหลักจะขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นไหมด้วยตัวนี้เป็นเส้นไหมขนาด 1.8 ถ้าเราใช้ไหมเส้นขนาด 2.0 มิลหรือ 2.5 จำนวนหลักก็ไม่เท่ากันแล้วนะคะเราก็ถักขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องนับจำนวนหลักแต่ว่าเน้นให้เต็มพื้นที่นะคะให้มองไม่เห็นสีขาวของห่วงพลาสติกค่ะปลายตรงนี้ไม่แต่ปล่อยไว้ยาวเกินไปหน่อยนะคะเดี๋ยวตัดออกไปก็ได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวตัดทิ้งเนาะมีเสียงเครื่องบินด้วยนะคะแถวบ้านแม่แต่อยู่ที่นนทบุรีแต่คือก็อยู่ใกล้บริเวณสนามบินดอนเมืองก็อาจจะมีเสียงเครื่องบินเป็นระยะนะคะโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกหลักหนึ่งแล้วกันนะเต็มพื้นที่พอดีนะคะก็จะออกมามีลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นต่อไปเราจะเริ่มต้นถักตัวสายเกลียวนะคะเราก็แทงตรงหลักแรกตรงนี้นะคะแทงลงไปเลยนะคะแทงเข็มลงไปดันนิดนึงนะคะถ้าเป็นเชือกร่มแล้วก็ดึงลอดห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ
ถักควักธรรมดาโดยแทงเข็มผ่านเส้นเดียวฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับตัวเราก่อนนะคะ แทงเข็มถักควักธรรมดาลงไปเลยค่ะ อันนี้นับเป็นหลักที่1ต่อไปหลักที่2หลักที่3นะคะตัวนี้จะถักเป็นสายขนาดเล็กหน่อยเพราะว่ากระเป๋าเชือกร่มใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะตรงนี้ถ้าถักมา3หลักเส้นรอบนะคะเส้นรอบวัดรวมๆก็จะได้ประมาณ2นิ้วนะคะหรือประมาณ5เซนติเมตรนะคะวัดรอบๆแต่ถ้าใครอยากได้สายกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถถักเพิ่มอีก1หลักเป็น4หลักก็ได้นะคะใบนี้แม่แต่จะถักสายขนาดเล็กหน่อยเราก็จะถักควักธรรมดาย้อนกลับมานะคะในหลักเดียวกันเมื่อกี้เราแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นฝั่งนู้นนะคะจากนั้นเราก็แทงเข็มผ่าน1เส้นเป็นหลักเดียวกันเลยนะคะตรงนี้แทงเข็มผ่าน1เส้นแล้วถักควักธรรมดากลับมาเลยค่ะฝั่งละ3หลักเท่าๆกันเลยนะคะ1 2 3กับอีกฝั่งนี้1 2 3ฝั่งละ3หลักเท่าๆกันเลยนะคะคราวนี้เราจะถักวนรอบๆต่อไปเลยนะคะโดยการแทงเข็มผ่านลงแค่1เส้นของหลักตรงนี้นะคะจะมี2เส้นแต่ละหลักฝั่งนี้เห็นไหมคะจะมี2ขาจะมี2เส้นตรงนี้นะคะเราจะถักโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นด้านขวานะคะถ้าหันตัวลายที่ถูกต้องเข้าหาเราจะแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นด้านขวาในทุกๆหลักวนไปเลยนะคะหลักนี้ก็จะแทงเข็มผ่านขาที่อยู่ด้านขวานะคะถักแบบนี้วนไปรอบๆนะคะลายเกลียวตัวนี้ถักง่ายไม่ยากไม่ซับซ้อนนะคะแถวต่อไปข้ามตรงนี้มาเลยนะคะมาถักที่หลักแรกแทงเข็มผ่าน1ขาด้านขวาแล้วถักควักธรรมดาเลยนะคะหลักต่อมาก็เหมือนกันนะคะตำแหน่งเดียวกันเลยขาด้านขวาหลักที่2แล้วนะคะต่อไปหลักที่3ต่อไปหลักที่4นะคะหลักที่5หลักที่6อยู่ตรงกลางขาด้านขวาเขาจะเฉียงมาทางนี้หน่อยหาให้เจอนะคะต่อไปมันจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะเราก็หาดูขาด้านขวาขาที่2ของเขาให้เจอนะคะขึ้นแถวใหม่เราก็ถักวนต่อไปได้เลยนะคะถักวนต่อไปได้เลยถักวนไปรอบๆวนไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการนะคะตัวนี้จะยังเห็นเกลียวไม่ชัดเจนนะคะ 2-3 แถวแรกยังเห็นเกลียวของลายไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราถักไปเรื่อยๆนะคะตัวเกลียวก็จะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคะถ้าแม่แต่อธิบายแล้วงงหรือไม่เข้าใจก็ให้ดูตามมือแล้วก็ลงหลักตามมือนะคะถ้าใครดูตามมือแล้วไม่ทันก็ให้กดลดสปีดคลิปลงก็ได้นะคะปุ่มลดสปีดคลิปจะอยู่ฝั่งทางขวามือของคลิปวิดีโอเป็นปุ่มที่เข้าไปเซตค่า
ตั้งค่าความเร็วแล้วก็อาจจะเร่งสปีดหรือลดสปีดก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะก็ถักรูปแบบเดียวกันเลยวนไปรอบๆถือว่าเป็นลายที่ถักได้ง่ายเลยแล้วก็สายออกมาเป็นเกลียวสวยงามดูมีมิตินะคะ ตอนนี้ถักมาได้หลายแถวแล้วลายเกลียวก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะเดี๋ยวจะขอตัดคลิปไปถักให้ได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วก็ไปเจอกันที่วิธีจบสายอีกฝั่งนั่นก็คือใส่ห่วงวงกลมของอีกฝั่งนะคะตรงนี้เดี๋ยวขอข้ามคลิปไปก่อนเพื่อนๆก็ไปถักให้ได้ความยาวตามขนาดที่ต้องการนะคะตอนนี้ก็ได้ถักขึ้นมาได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะความยาวตรงนี้จะแล้วแต่ชอบเลยนะคะใครชอบสายยาวหรือสายสั้นอาจจะถักแล้วก็นำมาวัดดูกับตัวกระเป๋าที่เราถักว่าขนาดแบบนี้สวยถูกใจเราหรือยังนะคะต่อไปเราจะจบชิ้นงานยังไงนะคะการจบชิ้นงานของเราก็จะต้องเหมือนกับฝั่งนี้นั่นก็คือจะต้องถักลงไปบนห่วงให้เหมือนกันนะคะวิธีการจบชิ้นงานนะคะหลักโดยรอบตรงนี้เรามีด้วยกัน6หลักใช่ไหมคะเราจะถักโดยการเราจะจบชิ้นงานด้วยการถักติด2ฝั่งทั้ง6หลักนะคะนั่นก็คือจะแทงเข็มผ่านหลักที่อยู่ตรงข้ามแทงผ่าน2เส้นนะคะสังเกตดูแต่ละหลักแต่ละห่วงที่เราถักไปจะมี2เส้นของห่วงตรงนี้อยู่นะคะเราจะแทงเข็มผ่าน2เส้นเพื่อถักติดกันด้วยลายควักธรรมดานะคะแบบนี้นะคะโดยการแทงเข็มและถักผ่านเราจะถักรวบเอาตัวห่วงไปด้วยนะคะแล้วก็นำห่วงมาวางทาบนะคะแทงเข็มผ่าน2เส้นของอีกฝั่งก่อนแล้วก็แทงเข็มผ่านตัวห่วงด้วยเกี่ยวเอาไหมลอดมานะคะแบบนี้จากนั้นก็ถักควักธรรมดาเป็นการถักรวบเอาตัวห่วงไปด้วยนะคะเสร็จแล้วก็แทงเข็มผ่านทั้ง2เส้นก็คือกลางหลักของทั้ง2ฝั่งนะคะตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งตรงนี้พร้อมกับรวบเอาตัวห่วงไปด้วยนะคะหลักที่3แล้วนะคะเดี๋ยวเหลือตรงนี้อีกช่องหนึ่งก็คือหลักหนึ่งตรงนี้จะแทงลอดผ่านอีกรอบหนึ่งนะคะจะได้แน่นเนาะโอเคก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้จากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาวนไปรอบห่วงเลยนะคะ
สุดท้ายก็จะถักเลื่อนห่วงกับตรงนี้เพื่อยึดติดไว้นะคะถักเลื่อนห่วงกับหลักแรกเพื่อยึดติดไว้จากนั้นก็ถักล็อก1 ครั้งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะฝั่งนี้ตรงนี้เราก็เย็บติดให้เป็นด้านในนะคะส่วนตัวนี้ก็เย็บติดให้เป็นให้โชว์ออกมาด้านนอกของตัวกระเป๋านะคะตรงนี้เราจะไปเก็บกับตัวกระเป๋าก็ได้หรือเราจะร้อยกับตัวเข็มแล้วแทงเข้าไปเก็บในตัวสายกระเป๋าก็ได้นะคะเดี๋ยวเก็บปลายให้ดูด้วยดีกว่าเนาะตรงนี้เป็นปลายที่ปล่อยไว้นะคะจะได้ทราบเทคนิคการเก็บปลายเชือกร่มไปด้วยนะคะส่วนฝั่งนี้เราก็จะร้อยกับเข็มเป็นเข็มปลายกว้างแบบนี้นะคะซื้อตามร้านขายไหมก็มีขายทั่วไปเลยนะคะแม้แต่ซื้อมาราคา10 บาทนะคะถ้าใครไม่มีเข็มตัวนี้ใช้ปลายเข็มถักช่วยในการเกี่ยวไหมก็ได้เหมือนกันนะคะก็ตัดปลายไหมตรงนี้อาจจะใช้ไฟแช็กในการลนช่วยเพื่อเก็บปลายไหมให้แน่นมากขึ้นก็ได้นะคะก็สำเร็จแล้วนะคะขั้นตอนการถักสายกระเป๋าลายเกลียวแบบง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราก็ไปถักแบบนี้อีกข้างหนึ่งแล้วนำไปประกอบกับตัวกระเป๋านะคะส่วนคลิปที่สอนถักกระเป๋าเต็มใบลายนี้เดี๋ยวแม่แต่ใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่แต่ด้วยนะคะฝากกดแชร์เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆท่านอื่นนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ